ันนี้ใบกลมก้อนนะคะใส่ใบกลมก้อนด้วยเพื่อความหอมเรามาตำน้ำพริกแกงผักบุ้งกันนะคะแกงผักบุ้งใส่กระดูกหมูค่ะเครื่องปรุงค่ะมีเกลือค่ะใส่พริกป่นนิดหน่อยตะไคร้ตะไคร้หนึ่งช้อนใส่พริกค่ะใส่พริกนะคะใส่หอมขาวใส่กระเทียมหอมแดงใส่กะปิค่ะหมูโปยเปื่อยแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำพริกน้ำพริกที่เราตำไว้ปิดฝาก่อนให้มันเดือดแป๊บนึงเราจะใส่ผักบุ้งต่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักบุ้งเลยค่ะแหนมจ้ะตามด้วยแหนมแหนมจิ้นส้มแล้วก็รอให้เดือดอีกรอให้เดือดสุกแล้วค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะมะนาวนี่เราจะใส่ตอนที่เราจะทานนะคะใส่มะนาวด้วยนะคะเสร็จแล้วค่ะอันนี้ใบกลมก้อนนะคะใส่ใบกลมก้อนด้วยเพื่อความหอมเสร็จบีบมะนาวใส่เลยค่ะตอนที่เราจะทานนี่เปรี้ยวตามชอบเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะแกงส้มผักบุ้งของช่องป้าแต๋วทำกินชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแต๋วด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ